คลิปนี้นะมัดรวมมาให้นโยบายการเมืองนโยบายการเงินแบบไหนในโลกบ้างที่ทำให้ประเทศมันรวยจริงและจนจังเลยเนี่ยโอเคปกติช่อง Sai Money Monster เราไม่ทำคลิปหรือไม่แตะต้องอะไรเกี่ยวกับการเมืองไทยคลิปนี้ก็ไม่แตะเหมือนเดิมจ้ะเพียงแต่ว่าเดี๋ยวอีก2วันเนาะก็คือวันที่8กุมภาพันธ์เนี่ยเราจะได้ไปใช้อำนาจความเป็นประชาชนชาวไทยเนี่ยจะหลดประกาศเลือกผู้แทนราษฎรขึ้นมาปกครองประเทศเพราะฉะนั้นโค้งสุดท้ายแล้วเผื่อว่าใครจะเลือกว่าแบบเฮ้ยนโยบายแบบไหนเป็นนโยบายที่ดีนโยบายแบบไหนเป็นนโยบายที่แบบเอาไว้อย่างนั้นก่อนเราลองมาดูตัวอย่างของประเทศต่างๆที่ทรายเคยทำมานะว่านโยบายแบบไหนบ้างที่มันทำให้ประเทศแบบเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้และนโยบายแบบไหนบ้างที่มันทำให้จนกันแบบทั่วทุกอนูรูขุมขนทั่วทุกคนกันในประเทศได้เลยเพราะบอกเลยว่าความมั่งคั่งของประเทศที่มันเกิดจากผู้นำถ้าเขาทำให้เราเนี่ยนะมันสามารถร่ำรวยกันได้หลายชั่วอายุคนตรงกันข้ามเลยถ้าผู้นำโกงผู้นำบริหารไม่ดีความยากจนมันส่งต่อพังพินาศไปหลายชั่วอายุคนเหมือนกันค่ะสนับสนุนคลิปตัวอย่างนโยบายที่ทำให้ประเทศรวยจริงและจนจังกันได้ที่ QR code นี้ค่ะหรือว่าสนับสนุนช่อง Sai Money Monster กันง่ายมากๆเลยนะคะกดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันกดไลค์กดแชร์กดเซฟเอาไว้ดูทีหลังแล้วก็ที่อยากให้ทำมากที่สุดคือ Subscribe ก็อยากแต่คลิปเนี้ยที่อยากให้ทำมากที่สุดก็คืออย่าซื้อสิทธิ์อย่าขายเสียงอย่าเห็นแก่เงินไม่เท่าไหร่ตรงหน้าแล้วยอมขายชาติให้คนชั่วโอเคปะมานโยบายตัวอย่างในโลกนี้แบบที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วนะว่านโยบายไหนมันทำให้รวยจริงและก็จนจังกันบ้างทรายขอเริ่มจากนโยบายที่ทำให้ประเทศมันเจริญรุ่งเรืองก่อนละกันคนคอมเมนต์มาถามทรายกันเยอะเหมือนกันว่าโอ้โหพี่ทรายเศรษฐกิจโลกตอนนี้มันแย่อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นมันเงินมันไหลไปอยู่ที่ไหนมันไปดีที่ไหนเหรอคะชื่อประเทศนี้ต้องมาค่ะสิงคโปร์เนี่ยนะเขาเป็นประเทศที่เขาเรียกว่ามีความสามารถพิเศษในการดึงดูดเงินโดยเฉพาะเงินจากต่างชาติมาลงที่สิงคโปร์ค่ะเชื่อไหมว่าปี 2025 แค่ 9 เดือนแรกนะ FDI Foreign Direct Investment หรือว่าเงินลงทุนโดยตรงจากต่างชาติเข้ามาสิงคโปร์สูงถึง 35,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งสิงคโปร์เป็นเกาะเล็กนิดเดียวค่ะมีประชากรแค่ไม่ถึง6ล้านคือ 5.9 ล้านคนแค่นั้นแต่เป็นประเทศที่มีอภิมหาเศรษฐีและเศรษฐีที่มีทรัพย์สินโดยรวมมากกว่า1ล้านดอลลาร์สหรัฐคือมากกว่าประมาณ30ล้านบาทเนี่ยนะคะมากกว่า 240,000 คนเลยซึ่งการที่มีเศรษฐีเข้ามาในประเทศสิงคโปร์เยอะๆนะคะมันก็นำเงินลงมากองอยู่ในสิงคโปร์เยอะเหมือนกันเฉพาะปี 2024 นะคะเงินทุนที่มาพร้อมกับเศรษฐีที่อพยพมาอยู่สิงคโปร์ปีเดียวนะสูงถึง 150,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐทำให้ประเทศสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่มีรายได้เฉลี่ยต่อหัวต่อปีหรือว่า GDP per capita สูงเป็นอันดับ 9 ของโลกเลยค่ะรวยใช่ไหมลดปะล่ะทั้งที่ประเทศสิงคโปร์นะเขาเคยเป็นประเทศที่ 75% ของพื้นที่เป็นสลัมมาก่อนไม่มีทรัพยากรธรรมชาติอะไรเลยเคยไม่มีแม้กระทั่งน้ำเธอแต่วันนี้สิงคโปร์กลายเป็น financial hub กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์การค้าของโลกถามว่าสิงคโปร์ทำยังไงถึงมีกระแสเงินจากต่างชาติไหลเข้ามาในประเทศได้มากและต่อเนื่องขนาดนี้ก็คงจะต้องกลับไปขอบคุณคนที่สร้างประเทศสิงคโปร์ขึ้นมาก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีลีกวนยูเขาสร้างประเทศสิงคโปร์ขึ้นมาบนหลักการทางเศรษฐกิจพื้นฐาน5ข้อนะคะตามคำแนะนำของนักเศรษฐศาสตร์ชาวดัชที่ชื่อว่าอัลเบิร์ตวินเซมิอุสค่ะคือ 1. รักษาภาษีให้ต่ำเข้าไว้ประเทศสิงคโปร์ไม่มี capital gain นะคะคือถ้าเข้ามาแล้วขายสินทรัพย์มีกำไรอะไรเงี้ยไม่ต้องแบ่งให้รัฐบาลและไม่มีภาษีมรดกด้วยค่ะไม่ว่าคุณจะมีเงินเท่าไหร่กี่พันกี่หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐคุณส่งต่อให้กับทายาทได้เลยโดยที่ไม่ต้องแบ่งให้รัฐบาลค่ะจะมีก็แค่อัตราภาษีนิติบุคคลอยู่ที่ 17% เป็นอัตราคงที่ด้วยนะคะซึ่งถือว่าน้อยมากๆค่ะเทียบกับประเทศเศรษฐกิจพัฒนาแล้วทั้งหลายข้อ2คือสิงคโปร์เรียกได้ว่าเป็นประเทศที่ไม่มีคอร์รัปชันหรือมีก็คือต่ำมากๆนะคะ International Transparency จัดให้ประเทศสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่เรียกว่าโปร่งใสเป็นอันดับ5ของโลกเพราะอดีตนายกรัฐมนตรีลีกวนยูของสิงคโปร์เขาเคยพูดเอาไว้เลยนะคะว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย
และไม่มีการยกเว้นด้วยเพราะการยกเว้นแค่1ครั้งมันจะทำให้คนอื่นๆทำค่ะใช่เขามองว่าการคอร์รัปชันน่ะมันคืออุปสรรคที่ถ่วงความเจริญที่แย่ที่สุดที่ประเทศหนึ่งจะมีเลยค่ะข้อ3คือประเทศสิงคโปร์นะคะเขาเป็นประเทศที่รักษาเสถียรภาพค่ะคือการเมืองนิ่งประเทศสิงคโปร์สามารถวางแผนเศรษฐกิจล่วงหน้าได้เป็นทศวรรษเลยค่ะนั่นคือสิ่งที่มหาเศรษฐีเขาต้องการเพราะเขาต้องการที่จะเอาเงินมาลงเอาตัวเองมาลงเอาบ้านมาลงเอาบริษัทมาลงมันคือระยะยาวไงคะเพราะฉะนั้นเขาต้องการความมั่นคงระยะยาวกฎหมายไม่เปลี่ยนนะอุตสาหกรรมอะไรใดๆจะไม่ล้มพับหายไปภายในเวลาอันรวดเร็วใช่ไหมหรือว่ากฎเกณฑ์การเก็บภาษีมันจะไม่เปลี่ยนเร็วๆนี้ถูกไหมข้อ4สิงคโปร์รักษาความสะอาดมากแบบเข้มงวดสุดๆมีค่าปรับเป็นแบบหลักร้อยหลักพันจนถึงหลักหมื่นดอลลาร์สิงคโปร์เลยทีเดียวเพราะว่าความสะอาดและความเขียวในพื้นที่เนี่ยนะคะมันเป็นภาษาสากลที่สิงคโปร์ใช้ตะโกนบอกโลกนี้ว่าที่นี่เจริญแล้วข้อ5คือการศึกษาชั้นเลิศค่ะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนระบบการศึกษามหาวิทยาลัยระดับโลกทั้งหมดมีที่สิงคโปร์เพื่อที่จะสร้างคนสิงคโปร์ให้เป็นแรงงานที่มีทักษะสูงสามารถรองรับความต้องการของบริษัทเงินทุนต่างชาติที่จะเข้ามาตั้งรกรากในสิงคโปร์ได้ค่ะด้วยพื้นฐาน5ข้อนี้นะคะมันก็เลยทำให้ประเทศสิงคโปร์เนี่ยประสบความสำเร็จมากๆในการดึงดูดไม่ว่าจะเป็นเงินทุนทางด้านบริษัทหรือว่ามหาเศรษฐีระดับโลกมาลงแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่สิงคโปร์แต่ถามว่าเงินมาลงสิงคโปร์ขนาดนี้คนพื้นที่ในสิงคโปร์อยู่ดีกินดีสุขสบายกันไหมอันนี้อาจจะยังนะแต่ว่าไม่ได้เล่าในคลิปนี้ถ้าอยากฟังนะเดี๋ยวมีทำไตรภาคสิงคโปร์ให้ไว้รอติดตามกด subscribe เราไว้เลยแต่ใดๆก็คือสิงคโปร์สรุปแล้วก็คือรวยแหละต่ออีกประเทศหนึ่งที่แบบเขามีผู้นำที่เรียกว่าน่าอิจฉาเนาะคืออินเดียค่ะเป็นอันนาเธอร์ดาวรุ่งแห่งเอเชียเลยนะคะสิ่งที่ส่วนตัวนะทรายชอบที่สุดในความเป็นผู้นำของอินเดียเลยก็คือวิธีคิดของตัวคุณนายกรัฐมนตรีนาเรนทรโมดีเองนี่เลยค่ะเพราะว่าคุณโมดีเขารักษาผลประโยชน์ของชาติมาก่อนแบบแทบจะไม่สนใจใครเลยทรายจำได้เลยว่าในช่วงเวลาที่สหรัฐอเมริกาเขาสั่งให้ชาติพันธมิตรทั้งหมดแซงชั่นน้ำมันรัสเซียคือไม่ซื้อน้ำมันรัสเซียเนี่ยนะอินเดียตอบอเมริกาว่าไงรู้ป่ะพออเมริกาถามว่าอินเดียต้องแซงชั่นน้ำมันรัสเซียอินเดียไม่ซื้อได้ไหมนายกรัฐมนตรีโมดีเขาตอบสหรัฐอเมริกาประมาณอย่างนี้เขาว่าไม่ซื้อน้ำมันรัสเซียได้ยังไงในเมื่อเศรษฐกิจตอนนี้มันไม่ค่อยดีแล้วน้ำมันรัสเซียมันก็ถูกมันจะดีกับเศรษฐกิจของอินเดียเพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นจะต้องรักษาผลประโยชน์ของคนในชาติเอาไว้ก่อนนั่นแหละแล้วก็ปรากฏว่าอินเดียพูดจริงทำจริงค่ะหลังจากนั้นก็ไม่ได้แซงชั่นน้ำมันรัสเซียซื้อจริงแล้วซื้อฉ่ำซื้อแล้วแถมซื้อเอาไปขายให้ยุโรปทำกำไรอีกต่างหากด้วยซึ่งดูกราฟนี้นะอเมริกาสั่งอินเดียให้แซงชั่นน้ำมันรัสเซียปุ๊บอินเดียไม่แซงชั่นแถมปีถัดไปค่ะอินเดียซื้อน้ำมันรัสเซียเพิ่มขึ้นอีก 538% ไปเลยแล้วก็ไม่ลืมที่จะขอส่วนลดจากรัสเซียด้วยนะคะที่ตอนนั้นรัสเซียมีน้ำมันมาขายให้อินเดียได้เพิ่มขึ้นมากขนาดนั้นก็เพราะว่ายุโรปยอมทำตามอเมริกาไงบอกให้แซงชั่นไม่ซื้อน้ำมันรัสเซียก็ไม่ซื้อจนกระทั่งการที่ยุโรปไม่ซื้อน้ำมันรัสเซียเนี่ยนะโดยเฉพาะเยอรมนีไม่ซื้อน้ำมันรัสเซียเนี่ยนะเป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญเลยที่ทำให้เยอรมนีกลายเป็นแบบผู้ป่วยแห่งยุโรปรายละเอียดมีเล่าไว้แล้วในคลิปอื่นหรืออย่างล่าสุดมีใครดูคลิปเขื่อนยักษ์จีนไหมจีนสร้างเขื่อนยักษ์หย่าเสียค่ะอยู่บนหัวอินเดียเขาก็ไม่รอช้านะคะเขาก็กล้าที่จะไปแบบบอกจีนเลยว่าชี้แจงมาเลยว่าเขื่อนนี้มันจะไม่กระทบกระเทือนกับฉันยังไงแบบเธอบอกมาเลยนะว่าแบบจะก่อสร้างอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยอินเดียกล้าพูดค่ะแล้วถามว่าเศรษฐกิจของอินเดียตอนนี้เป็นไงอินเดียฟูจริงไปดูตลาดหุ้นอินเดียเลยขึ้นแรงมากแรงต่อเนื่องด้วยนะจนบางคนบอกหูแรงจนน่ากลัวเสียวจะติดดอยแล้วเนี่ยเอาจริงๆนะตลาดหุ้นอินเดียจะดอยหรือไม่ดอยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้จริงๆรู้แต่ว่าตอนนี้ธนาคารระดับโลกไม่ว่าจะเป็น JP Morgan
Citigroup Goldman Sachs หรือว่า Morgan Stanley นะแย่งชิงกันเข้าไปแบบทำพื้นที่จับจองในแบบตลาดหุ้นของอินเดียกันมากๆค่ะเดี๋ยวไซมีทำคลิปไว้ให้ดูด้วยส่วนเหตุผลเลยที่ทำให้อินเดียเขาเจริญรุ่งเรืองทุกวันนี้อันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่า1ประชากรเขาเยอะแถมข้อได้เปรียบคือประชากรส่วนใหญ่ยังเป็นประชากรหนุ่มสาวด้วยและที่สำคัญเลยก็คือประชากรเยอะนะประชากรหนุ่มสาวนะประชากรเป็นแรงงานที่มีทักษะสูงด้วยเพราะอินเดียให้ความสำคัญกับการศึกษามากเลยค่ะแถมเขาให้ความสำคัญกับโครงสร้างพื้นฐานที่เรียกว่าการศึกษาเนี่ยมานานแล้วด้วยนะคะขอไปต่อฝั่งรวยจังอีกสักที่หนึ่งนะใกล้บ้านเลยเวียดนามคนชอบพูดว่าหูยทำไมแบบฐานการผลิตใหญ่ๆเนี่ยเขาเลือกไปเวียดนามมากกว่าไทยซึ่งอันนั้นมันทั้งจริงทั้งน่าเสียดายเลยเพราะว่าการที่บริษัทขนาดแบบยักษ์ใหญ่เนี่ยนะมันจะมาตั้งฐานการผลิตในประเทศไหนเนี่ยมันไม่ใช่แบบเฮ้ยเอาเงินมาลงโป้งเดียวแล้วจบมันคือการเอาเงินมาลงยาวๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเงินลงทุนเงินการปฏิบัติการอะไรใดๆจ้างงานระยะยาวอย่างน้อยๆก็ต้องมี20ปี30ปีและถ้าถามว่าถ้าจะลงทุนสร้างธุรกิจระยะยาวทำไมถึงเป็นเวียดนามอย่างแรกเลยนะคิดง่ายๆถ้าเราคือเจ้าของกิจการเราตั้งใจว่าจะไปปักหลักสร้างโรงงานที่เนี่ยเราจะอยู่ยาวๆอ่ะเราจะไปลงทุนระยะยาวระดับ20ปีในประเทศที่มีรัฐบาลนานไม่ถึง4เดือนไหมคะไม่มันกลายเป็นว่าพอรัฐบาลมันอยู่ได้ไม่เต็มเทอมมันอยู่ได้สั้นหรือว่ามันไม่สามารถที่จะส่งต่อนโยบายกันได้อะระยะยาวมันคาดการไม่ได้ไงกฎเกณฑ์กฎหมายภาษีอะไรจะเปลี่ยนบ้างไม่รู้เลยส่วนประเทศเวียดนามเนี่ยเขามีเสถียรภาพทางการเมืองมากกว่าเขามีแผนนโยบายเศรษฐกิจล่วงหน้าไปเลย40ปีโดยหมวยรู้จักไหมตั้งแต่ปี1986นะโอ้โหตอนนั้นเศรษฐกิจเวียดนามคือถล่มเงินเฟ้อ 600-700% เงินเวียดนามไม่มีค่านะคะตอนนั้นประเทศเวียดนามเคยจนกว่าประเทศลาวด้วยซ้ำแต่รัฐบาลเวียดนามเขาเอาจริงไงคะเขาพยายามทำให้การเมืองเขามีเสถียรภาพแล้วก็สามารถวางแผนเศรษฐกิจล่วงหน้าได้แบบ10ปี20ปีรัฐบาลตัดสินใจว่าจะใช้ FDI Foreign Direct Investment หรือว่าเงินลงทุนโดยตรงจากต่างชาติขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องจักรในการหมุนเศรษฐกิจของประเทศให้มันเดินให้มันเจริญนะคะเพราะฉะนั้นเวียดนามก็เลยจัดทำระบบทุกอย่างเลยให้เอื้ออำนวยความสะดวกกับการที่มี FDI เข้ามาในประเทศไม่ว่าจะเป็นการศึกษาอีกแล้วอ่ะออกแบบมาเพื่อที่จะสร้างแรงงานที่มีทักษะสูงแล้วก็ตรงกับความต้องการที่บริษัทแบบเงินทุนต่างชาติเขาต้องการเป๊ะๆเลยโดยเฉพาะด้านแบบ Science and Revolution อะไรอย่างเงี้ยประเทศเวียดนามนะมีนักศึกษาจบสาขาเนี่ยปีเป็นแสนเรื่องค่าแรงก็สำคัญค่าแรงเนี่ยใช่ถ้าค่าแรงมันแพงมันก็ดีค่ะแต่บางทีค่าแรงมันแพงไม่ดีก็มีนะเพราะว่าพอค่าแรงมันแพงอ่ะมันก็เป็นต้นทุนที่สูงขึ้นก็จะทำให้ต่างชาติเขาก็เลือกว่าแบบเวียดนามค่าแรงขั้นต่ำถูกกว่างั้นประหยัดงบมากกว่าก็ไปลงเวียดนามแล้วกันรวมแล้วตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจเทคโนโลยีการศึกษาแม้กระทั่งสินค้าการเกษตรของเวียดนามแทบจะพูดไม่ได้แล้วนะว่าด้อยกว่าไทยตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยมันกำลังจะยกระดับด้วยนะจาก Frontier Market กำลังจะขึ้นไปเป็น Emerging Market ซึ่ง Emerging Market นี่คือเท่าไทยแล้วนะจ๊ะไปดูหนี้สาธารณะไหมหนี้สาธารณะเวียดนามมันลดลงทุกปีจนกระทั่งปี 2025 หนี้สาธารณะเวียดนามอยู่ที่ 31.95% ต่อ GDP ต่ำมากเทียบกับประเทศไทยหนี้สาธารณะ 68% มากกว่าเขาเกินเท่าตัวหรือประเทศที่แบบรวยจังอันนี้ไกลนิดนึงแต่ว่าจะพูดถึง Entertainment Complex ก็แล้วกันก็คือประเทศโมนาโกค่ะโมนาโกประเทศที่มีพื้นที่แค่2ตารางกิโลเมตรมีประชากรประมาณ 40,000 คน GDP per capita นะหรือว่ารายได้ต่อหัวต่อปีของเขาเฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่ที่คนละ8ล้านบาทต่อปีถามว่าประเทศนี้รวยมาจากอะไรบางคนก็จะพูดเลยว่าก็รวยมาจากมอนเตคาร์โลคาสิโนไงซึ่งจะพูดว่ามันจัดอยู่ในประเภทเดียวกับ Entertainment Complex ก็ใช่แต่เอาจริงๆโมนาโกเขาไม่ได้ร่ำรวยขนาดนั้นมาจากมอนเตคาร์โลนะคะเพราะว่ารายได้จากคาสิโนในโมนาโกมันคิดเป็นแค่ 3% ของ GDP ค่ะแต่มันเป็นเพราะนโยบายของโมนาโกในการจัดเก็บภาษีต่างหากที่ทำให้ประเทศเขารวยเพราะนั่นคือรายได้หลักของประเทศเขาค่ะนั่นก็คือวิธีการจัดเก็บภาษีแบบ VATเก็บภาษีทุกคนที่ซื้อของแต่ไม่เก็บภาษีรายได้ส่วนบุคคลเลยคือไม่เก็บภาษีของคนที่ทำงานได้ค่ะเพราะอย่าลืมนะว่าประเทศโมนาโกมีคนแค่ 40,000 คนถ้าจะเก็บภ
ภาษีจากรายได้ส่วนบุคคลอ่ะมันไม่เยอะเพราะฉะนั้นโมนาโคเลยตัดสินใจที่จะเก็บภาษีทุกคนที่มาเยือนโมนาโคมากกว่าก็คือเก็บทุกคนที่มาซื้อของคนที่มาเยือนเขาไม่ทำงานหรอกค่ะคนที่มาเยือนซื้อของเพราะฉะนั้นเก็บแวตซึ่งแวตในโมนาโคนะคะมันอยู่ที่ประมาณ 20% ถามว่าแพงไหมแพงมากซึ่งวิธีการจัดเก็บภาษีแบบเก็บแวตเนี่ยนะคะเวิร์กกับโมนาโคมากๆเพราะโมนาโคเป็นประเทศที่รวยกันทั้งประเทศค่ะแต่การเก็บภาษีแบบเก็บแวตเนี่ยไม่ได้เวิร์กกับทุกประเทศนะคะเพราะถ้าประเทศไหนมีความเหลื่อมล้ำทางชนชั้นเยอะๆเนี่ยคือรายได้ไม่เท่ากันเยอะๆเก็บแวตคนที่ได้รายได้น้อยตายเลยนะเพราะว่าแวตมันเท่ากันใช่ป่ะทุกคนโดนเก็บ 20% เหมือนกันถ้าเกิดว่าคนนึงเนี่ยทำรายได้ได้แบบโอ้โหหลักหลายๆล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแวต 20% มันก็เป็นสัดส่วนแค่นิดเดียวเองค่ะสำหรับรายได้ที่เขาทำได้แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นแบบครอบครัวยากจนทำรายได้แค่หลักแสนดอลลาร์สหรัฐต่อปีอย่างเงี้ยแวต 20% มันก็กลายเป็นสัดส่วนที่แบบโอ้โหเยอะเกินเหตุสำหรับเขาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นต้องชื่นชมโมนาโคนะคะในการที่รัฐบาลเขาเลือกวิธีการเก็บภาษีได้เหมาะเจาะลงตัวกับฐานะการเงินของคนในประเทศค่ะซึ่งมันก็จะมีบางประเทศแหละที่เก็บแวตแล้วไม่ดีอย่างเช่นประเทศจีนก็เก็บแวตหนักเหมือนกันแต่ที่ประเทศจีนเก็บแวตแล้วแบบไม่ค่อยดีเพราะว่าคนจีนไม่ใช่ทุกคนที่ทำรายได้เยอะไงมันก็เลยทำให้ประเทศจีนคนตอนนี้ไม่ค่อยซื้อของกันแล้วสรุปก็คือถ้ารัฐบาลเขาใส่ใจว่าเฮ้ยประชาชนในประเทศของเขาเหมาะกับอะไรแล้วเลือกให้ถูกต้องเหมือนที่โมนาโคเลือกเก็บภาษีด้วยวิธีการเก็บแวตอย่างเงี้ยโอเคปังมาค่ะทีนี้เราไปประเทศที่มีนโยบายการเมืองการเงินแล้วทำให้แบบจนจริงจังพังพินาศกันทั่วทุกอนูรูขุมขนบ้างนะคะอยากให้รู้จักแพทเทิร์นนี้ก่อนเพราะคือแพทเทิร์นคลาสสิกของความพังพินาศทางด้านการเงินที่เจอกันมาแล้วหลายประเทศไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ค่ะก็คือแพทเทิร์นนะเราเปิดเข้าไปดูเลยงบประมาณรัฐบาลของประเทศนั้นนะมันจะต้องขาดดุลแล้วมันจะต้องขาดดุลแบบต่อเนื่องด้วยนะแล้วพองบประมาณรัฐบาลมันขาดดุลนะขอให้รัฐบาลประเทศนั้นเนี่ยแก้ไขโดยการพิมพ์เงินสิคะพิมพ์มันเข้ามาเลยขาดดุลเท่าไหร่พิมพ์เงินมันใส่เข้ามาเท่านั้นพิมพ์จนกระทั่งเงินมันเฟ้อพอเงินมันเฟ้อมากๆเนี่ยนะค่าเงินของประเทศนั้นเสื่อมค่าพอค่าเงินมันเสื่อมค่าเงินที่คุณทำมาหากินกันมาได้เนี่ยที่มีในมือทิชชู่แพงกว่ามันไม่มีค่าเลยค่ะเนี่ยถึงบอกว่าฝีมือของรัฐบาลเนี่ยถ้าไม่ดีพังพินาศกันได้แบบทั่วๆเลยถ้าจะให้ยกตัวอย่างเอาที่แบบเพิ่งเกิดความรุนแรงขึ้นเลยคือแบบประชาชนลงถนนเกิดความรุนแรงกันทั่วประเทศอิหร่านเขาประท้วงกันเพราะอะไรเพราะจนไม่มีจะกินแล้วค่ะมันเดือดร้อนกันมากๆค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเงินเฟ้อหนักมากซึ่งถามว่าประเทศอิหร่านเนี่ยเอาจริงๆเป็นประเทศที่มีทรัพยากรน้ำมันเยอะมากนะคะเขาควรจะร่ำรวยสิแต่อิหร่านไม่รวยมันก็เป็นเพราะว่านโยบายรัฐบาลอีกนั่นแหละค่ะเพราะว่าอิหร่านตั้งแต่ดั้งเดิมเลยเนี่ยนะดันมีโครงการนิวเคลียร์เกิดขึ้นแล้วมีแบบไม่ยอมให้ใครตรวจสอบด้วยก็เลยโดนสหรัฐอเมริกาคว่ำบาตรใส่เลยกดดันประเทศพันธมิตรของสหรัฐอเมริกานะคะไม่ให้ซื้อขายน้ำมันของอิหร่านตอนนั้นก็ทุกคนยุโรปญี่ปุ่นเกาหลีใต้อะไรอย่างเงี้ยก็คือรวมตัวกันไม่ซื้อน้ำมันอิหร่านก็เลยทำให้อิหร่านถึงมีน้ำมันมากแต่ขายไม่ได้งบประมาณรัฐบาลก็เลยขัดดุลไปยาวๆเลยค่ะซึ่งทางแก้ของรัฐบาลอิหร่านคืออะไรเอาแบบคลาสสิกพิมพ์เงินมันเข้าไปค่ะขาดเท่าไหร่ก็พิมพ์มันไปเท่านั้นบวกกับมีนโยบายสวัสดิการอีกจะได้แบบได้คะแนนเสียงประชาชนไงจนกระทั่งค่าเงินเรียลของอิหร่านนะคะจากที่เคยอยู่ที่70เรียลต่อ1ดอลลาร์สหรัฐล่าสุดนะค่าเงินเรียลของอิหร่านเนี่ยมันปาเข้าไป1,470,000เรียลต่อ1ดอลลาร์ค่าไม่มีแล้วมันก็เลยทำให้ทุกคนจนลงพร้อมกันโดยเท่าเทียมแถมนะไอความรุนแรงที่เกิดขึ้นยังกลายเป็นช่องโหว่ให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซงอีกด้วยต่อเลยนะไอรัฐบาลบริหารงบประมาณรัฐบาลไม่ได้แล้วต้องพิมพ์เงินมาแก้จนเงินเฟ้อจนเงินอ่อนจนเงินเละเทะจนประชาชนหมดตัวเนี่ยมีที่ไหนอีกบ้างเยอะไม่รู้จะพูดหมดหรือเปล่ามาเวเนซุเอลาก็ใช่ค่าเงินโบลิวาร์นะยับเยินค่าเงินเคยเฟ้อพุ่งเป็นแบบหลักล้าน%ต่อปีทำมาแล้วซิมบับเวค่ะรัฐบาลขาดรายได้นะคะแล้วก็เงินเฟ้อระดับหลายพันล้าน%ทำมาแล้วซิมบับเวนะเป็นประเทศที่มีแบงก์ธนบัตรใบละ100 ล้านมาแล้วจ้ะเลบานอนใช้เงินเกินตัวค่าเงินลีลาล่มค่าเงินล่มประชาชนก็จนเลยอาร์เจนตินาเคยทำคลิปเอาไว้นี่เลยแจ
แจกเงินจนเจ๊งรัฐบาลอาร์เจนตินาค่ะเขาแจกเงินด้วยวิธีการแจกรัฐสวัสดิการกันจนชินต่อเนื่องกันเยอะหลายสมัยและเพื่อที่จะรักษาฐานคะแนนเสียงเอาไว้ให้ได้ซื้อเสียงอะแหละแต่เงินที่มันแจกอะแจกเฉยๆแจกรัฐสวัสดิการออกไปเฉยๆมันไม่ได้สร้างมูลค่าอะไรทางเศรษฐกิจไงเลยคะมันก็เลยทำให้งบประมาณรัฐบาลนะขาดดุลแล้วขาดดุลอีกแล้วรัฐบาลทำยังไงแก้ไขพิมพ์เงินขึ้นมาเป็นวิธีการแก้ที่ช่วยสุดค่าเงินเปโซของอาร์เจนตินาก็ใช่ก็อ่อนลงไปเรื่อยๆถามว่าคนที่ซวยที่สุดคือใครก็ประชาชนชาวอาร์เจนตินาที่ถือเงินเปโซนั่นแหละค่ะมาประเทศใหญ่บ้างไหมญี่ปุ่นที่ค่าเงินเยนเขาอ่อนค่ามาได้มากขนาดนี้เนี่ยนะคะเราไปเที่ยวญี่ปุ่นตอนนี้แล้วบอกโหถูกจังเลยชอบจังเลยก็ท่านี้แหละค่ะญี่ปุ่นพิมพ์เงินเยอะเหมือนกันส่วนสหรัฐอเมริกาหนี้สาธารณะปาเข้าไปแล้วถึงเลยดาวอังคารแล้วแหละ38 ล้านดอลลาร์สหรัฐอ่ะจะใช้ยังไงให้หมดก็ไม่รู้จะกู้เพิ่มตอนนี้ก็มีทรงว่าจะต้องจ่ายดอกเบี้ยสูงขึ้นเพราะว่าเจ้าหนี้เขาดูท่าทางไม่ค่อยอยากจะซื้อหนี้อเมริกากันแล้วสักเท่าไหร่เปิดงบดุลอเมริกาออกมาก็แพทเทิร์นเดียวกันคือขาดดุลงบประมาณรัฐบาลขาดดุลเรื้อรังยาวนานถามว่าพิมพ์เงินไหมอ๋อแน่นอนสิโดยเฉพาะตอนโควิดเราก็ไปดูง่ายๆเลยในกราฟ M2 ขึ้นไหมล่ะ M2 ขึ้นก็คือพิมพ์เงินนั่นแหละแต่ถามว่าสหรัฐอเมริกาเป็นอะไรไหมค่าเงินก็ดูอ่อนลงเยอะเหมือนกันนะกระแทกลงเยอะแต่แบบสหรัฐอเมริกาตอนนี้ไม่เป็นไรเพราะถึงเงินดอลลาร์จะอ่อนแต่ปืนแข็งแล้วขอพูดถึงค่าเงินดอลลาร์อีกนิดนึงนะค่าเงินดอลลาร์มันอ่อนจัดขนาดนั้นใช่ปะมันก็เลยทำให้สินทรัพย์อื่นมันดูแพงขึ้นมาทางที่จริงแล้วทอง1ก้อนคือทอง1ก้อนเหมือนเดิมค่ะทอง1ก้อนมันไม่ได้แพงขึ้นค่าเงินต่างหากค่ะที่มันเสื่อมค่าลงสังเกตไหมล่ะคะว่าสินทรัพย์มันแพงขึ้นแต่ว่าคนที่ถืออยู่ก็ไม่ได้รวยขึ้นนี่ค่ะเราไม่ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยเฉลี่ยนะแล้วถามว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องไหมล่ะว่ามันก็เป็นเพราะว่าประชาชนชาวสหรัฐอเมริกาเขาเลือกคนนี้ขึ้นมาบริหารประเทศมันก็มีส่วนเนาะแต่ใดๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นระดับประเทศจะเป็นนโยบายการเมืองเศรษฐกิจการเงินอะไรก็ตามที่ระดับผู้นำเขาเป็นคนตัดสินออกมาแล้วในที่สุดเนี่ยนะถามว่าประชาชนตัวเล็กๆอย่างเราอย่างทรายอย่างคุณอย่างทุกๆคนมีสิทธิ์จะไปกรีดร้องอะไรเรียกร้องอะไรได้ไหมว่าแบบไม่เอาอย่าทำสุดท้ายเราก็ทำไม่ได้อยู่ดีอะค่ะไม่มีอำนาจในการทำอะไรเลยสักกะหนึ่งอย่างยกเว้นโอกาสที่กำลังจะมาถึงก็คือในวันที่8 กุมภาพันธ์ 2569 นี้ที่ประชาชนคนไทยที่มีอายุ18 ปีขึ้นไปจะได้มีอำนาจกลับมาอยู่ในมือสามารถใช้ปากกาจะหลดลงไปแล้วเลือกตัวแทนที่จะมาดูแลบ้านเมืองเรานะคะซึ่งเอาจริงๆถึงแม้ว่าทรายก็คิดเหมือนกันแล้วว่าต่อให้เป็นคนที่เราคิดว่าคนนี้ดีแล้วนโยบายของคนนี้ดีแล้วเราไม่มีทางรู้เลยว่าเข้าไปแล้วมันจะดีอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเขาจะทำให้ประเทศไทยดีขึ้นได้จริงหรือเปล่าแต่ที่รู้ๆคือตอนนี้เศรษฐกิจมันแย่แหละเศรษฐกิจมันไม่ดีแล้วค่ะอย่าทำให้มันแย่ไปมากกว่านี้โดยการเลือกคนที่เขาอยากจะเอาเงินทุจริตมายัดใส่มือเรามายัดใส่มือคุณตั้งแต่วันที่เขายังไม่ได้เดินเข้าไปในสภาด้วยซ้ำเลยดีไหมอะคะ